ายฉันอีกเหรอลูกชายฉันเป็นคนไม่ใช่หอยขมจะได้จมน้ำ5-6 วันแล้วไม่เป็นอะไรเลยอะสวัสดีครับคุณพิมพิวานี่น่ะเหรอที่บอกระดมกำลังวางแผนใหม่เพื่อจะตามหาลูกชายฉันไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรใหม่เลยทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมอะดำน้ำหาโน่นเข้าป่าไปสิเหมือนไอ้นาเล่กับนางทรายนั่นน่ะถึงจะหาลูกชายฉันเจอเดี๋ยวนะครับคุณพิมพิวาใครเข้าป่านะครับทางเราไม่อนุญาตใครเข้าป่าทั้งนั้นถึงแม่อนุญาตฉันก็ไม่สนไอ้2 คนนั้นน่ะนะไอ้นาเล่กับนางทรายอ่ะมันเข้าไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วถ้ามันไม่ตายมันต้องเจอลูกชายฉัน